จ่าย150ค่าเข้านะครับคันละ150ไปข้างในเลยน้ำถือว่าโอเคเลยครับใสเย็นก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก100 กว่าโล150 โลนะครับเปิด8 โมงนะครับถ้าเข้า150ต่อคันนะคันละ150ใสมากยาวเลยนะครับขึ้นไปอีกได้อีกหลายชั้นเลยมีจุดบริการมีอาหารมีเครื่องดื่มเป็นจุดๆขึ้นไปจนสุดนู้นระยะทางเกือบกิโลครับขึ้นไปแล้วแต่จะเลือกเล่นเลยชั้นไหนได้หมดครับนี่ครับน้ำใสมากเลยครับนี่ชั้นแรกๆเลยนะครับชั้นแรกๆคนไม่ค่อยเยอะโอเคครับน้ำก็ไม่ถือว่าเยอะมากพอดีเล่นเย็นๆครับสวยดีสวยนะตรงเนี้ยเห็นที่ว่าไอ้เล็กเขาถ่ายรูปไปเล่นน้ำถ่ายแล้วหมอไม่อยู่ไม่ปลาตกน้ำเนี่ยไม่มันถูกวะยาวไปเลยดิมันไหลอ่ะมันลุกขึ้นได้แล้วบอกไม่ไหลบอกแล้วว่าไหลเฮ้ยเก่งค่ะให้กินปลาเดี๋ยวมาเล่นดิ โอ้ยมันไม่ได้